Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมากๆจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ Don't Believe Everything You Think ของโจเซฟเหงียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีเราก็รู้สึกแย่ๆทั้งที่ดูภายนอกแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายขนาดนั้นครับผมหนังสือเล่มนี้เขาชวนให้เรามองเข้ามาข้างในตัวเราเองอะค่ะว่าจริงๆแล้วความคิดของเรานี่แหละที่เป็นตัวกำหนดประสบการณ์เป็นตัวกำหนดความรู้สึกต่างๆของเราเลยใช่เลยครับคือประเด็นหลักที่หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับมันน่าสนใจมากเขาบอกว่าความทุกข์ทางใจทางอารมณ์ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเลี่ยงไม่ได้นะแต่มันเป็นผลมาจากการที่เราเข้าไปคิดนะครับไปปรุงแต่งไปต่อเติมเรื่องราวจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ๋อค่ะคล้ายๆกับแนวคิดเรื่องลูกศรดอกที่2ในพุทธศาสนาเลยครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกศรดอกแรกมันอาจจะทำให้เราเจ็บปวดบ้างค่ะแต่ความทุกข์ที่มันซ้ำเติมเข้ามาลูกศรดอกที่2นะครับมันมักจะมาจากการตีความหรือการที่เราคิดวนเวียนคิดซ้ำๆกับเรื่องนั้นๆของเราเองนี่แหละครับโหน่าสนใจมากค่ะนั่นก็แปลว่าเราต้องแยกให้ออกใช่ไหมคะระหว่างความคิดที่มันผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติซึ่งมันอาจจะเป็นกลางๆหรือมีทั้งดีทั้งร้ายปนกันไปครับผมกับอีกอันคือการคิดซึ่งหมายถึงการที่เราแบบเข้าไปคลุกคลีไปจมอยู่กับความคิดนั้นๆไปวิเคราะห์ไปตัดสินไปขยายความมันออกไปเรื่อยใช่ครับใช่ๆการคิดแบบหลังนี้เองเหรอคะที่ทำให้เราเป็นทุกข์ถูกต้องเลยครับตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญเหมือนเรื่องเล่าเรื่องเรือเปล่าที่เคยได้ยินมาเลยค่ะที่มีพระรูปหนึ่งท่านโกรธมากๆเลยที่มีเรืออีกลำลอยมาชนเรือท่านครับแต่พอท่านมองไปแล้วไม่มีคนอยู่บนเรือลำนั้นเป็นเรือเปล่าๆความโกรธก็หายไปเฉยเลยนั่นแหละครับชัดเจนมากแสดงว่าความโกรธมันไม่ได้มาจากตัวเรือที่มาชนแต่มาจากการตีความของเราเองล้วนๆเลยใช่ครับพอเราเข้าไปคิดเยอะๆแบบนั้นนะครับจิตใจเรามันมักจะเข้าสู่โหมดแบบป้องกันตัวเองตลอดเวลาคือจะคอยสแกนหาแต่ปัญหามองหาอันตรายจากอดีตบ้างล่ะหรือไม่ก็กังวลเรื่องอนาคตไปนุ่งเลยอืมค่ะจนมันไม่มีพื้นที่ว่างเหลือให้กับความสุขหรือการเติบโตในปัจจุบันเลยครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วสภาวะพื้นฐานตามธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยคือความสงบสุขนะคือความรักคือความเบิกบานเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆนะครับจำได้ไหมครับค่ะค่ะแต่ไอ้เจ้าการคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาของเรานี่แหละที่มันมาบดบังสิ่งดีๆเหล่านี้เอาไว้ยิ่งเราจมอยู่กับการคิดมากเท่าไหร่อารมณ์ลบๆมันก็จะยิ่งเข้มข้นตามไปด้วยอ๋อค่ะคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราคิดเรื่องอะไรที่ทำให้เราทุกข์นะครับแต่การที่เรากำลังคิดอยู่นั่นแหละตัวนี้ต่างหากที่เป็นปัญหาฟังดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ดูจะยากเหมือนกันนะคะแล้วเราจะหยุดการคิดที่มันฟุ้งซ่านวนไปวนมานี่ได้ยังไงล่ะคะต้องพยายามบังคับตัวเองไม่ให้คิดหรือว่ายังไงคะอ๋อไม่ใช่การบังคับเลยครับผมอันนี้สำคัญมากมันคือการตระหนักรู้ครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า awareness ลองนึกภาพเหมือนเรามีชามน้ำใบหนึ่งแล้วน้ำในชามมันขุ่นคลักไปด้วยโคลนเลยนะครับค่ะถ้าเรายิ่งเอามือลงไปกวนน้ำมันก็จะยิ่งขุ่นใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่ถ้าเราแค่เฝ้าดูมันนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวตะกอนมันจะค่อยๆตกลงมาเองจนน้ำมันกลับมาใสได้เหมือนเดิมอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะใจของเราก็เหมือนกันเลยครับพอเรารู้ตัวขึ้นมาว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังคิดอยู่แล้วเราก็เห็นว่าการคิดแบบนี้แหละที่กำลังทำให้เรารู้สึกไม่ดีอยู่พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มมีระยะห่างจากความคิดนั้นได้เองค่ะแล้วพอมันไม่ได้รับความสนใจไม่ได้ถูกป้อนเชื้อเพลิงความคิดนั้นมันก็จะค่อยๆเบาลงแล้วก็สงบลงไปได้เองครับ
การตระหนักรู้นี่เองสินะคะที่เป็นกุญแจสำคัญไม่ใช่แค่ช่วยให้ใจเราสงบลงเท่านั้นแต่เหมือนจะส่งผลดีต่อชีวิตด้านอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ โอ้มีประโยชน์มากๆครับการตระหนักรู้เนี่ยมันช่วยเราเข้าสู่สภาวะที่บางคนเรียกว่า flow ได้ง่ายขึ้น flow state ใช่ครับหรืออย่างในวิถีเซนเขาจะเรียกว่ามูชินนะครับคือเป็นภาวะที่เราทำสิ่งต่างๆได้อย่างลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากๆมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยที่ไม่ต้องมานั่งครุ่นคิดวิเคราะห์อะไรเยอะแยะเลย หืม นอกจากนั้นนะครับมันยังช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นด้วย โดยอาศัยสิ่งที่เรียกว่าปรีชาญาณหรือสัญชาตญาณภายใน มากกว่าการใช้ความคิดวิเคราะห์วนไปวนมา ค่ะ แล้วก็ยังช่วยเราตั้งเป้าหมายต่างๆในชีวิตได้จากแรงบันดาลใจจริงๆ คือความรู้สึกที่มันถูกดึงดูดอยากจะทำสิ่งนั้นจากข้างใน ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายจากความสิ้นหวัง หรือความรู้สึกขาดแคลนกดดันว่าต้องทำต้องมี โห ดีจังเลยค่ะ ครับผมจริงๆในหนังสือเขายังอธิบายลึกลงไปถึงกลไกเบื้องหลังเรื่องนี้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า3หลักการด้วยนะครับคือจิตสากล mind ซึ่งเป็นเหมือนพลังงานพื้นฐานจิตสำนึก consciousness คือความสามารถในการรับรู้ของเราและความคิด thought ที่สร้างประสบการณ์ต่างๆของเราขึ้นมาซึ่งทั้ง3อย่างนี้ทำงานร่วมกันตลอดเวลาสร้างความเป็นจริงที่เราสัมผัสรับรู้กันอยู่ทุกขณะนี้แหละครับ พอเราลดการเข้าไปคิด ปรุงแต่งคิดวนๆเหล่านี้ลงได้ พื้นที่ว่างในใจมันก็จะเปิดออก แล้วก็จะเปิดให้ความรู้สึกดีๆ ที่จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้ว อย่างเช่น ความรัก ความสุข ความสงบ อะไรพวกนี้ได้ปรากฏขึ้นมาเองสินะคะ ถูกต้องเลยครับ แล้วพอเราเชื่อมต่อกับสภาวะที่เป็นธรรมชาติอันนี้ได้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถแสดงออกหรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในชีวิต ได้จากความรู้สึกภายในจริงๆได้อย่างอิสระมากขึ้น คือทำเพราะอยากทำจริงๆ ไม่ใช่เพราะมีเงื่อนไขหรือความคาดหวังอะไรมาบีบ ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ จริงๆในหนังสือ Don't Believe Everything You Think ที่เราคุยกันเนี่ยยังมีรายละเอียดมีแนวทางปฏิบัติที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคุยกันวันนี้อีกเยอะเลยนะคะ ใช่ครับมีอีกเยอะเลย ทั้งวิธีฝึกการตระหนักรู้แบบต่างๆ วิธีการหยุดคิด หรือแม้แต่การจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยกระตุ้นให้เราคิดฟุ้งซ่าน รวมถึงเรื่องการเอาชนะนิสัยเคยชินที่ไม่ดี หรือการทำความเข้าใจเรื่องความรัก การสร้างสรรค์ในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นด้วยค่ะ ครับผมผู้เขียนเขาเน้นย้ำเหมือนกันนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเข็มทิศ เข็มทิศ ครับคือมันชี้ทางให้เราหันกลับเข้ามามองข้างในตัวเราเอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจขึ้นมาด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่การรับข้อมูลความรู้เข้าไปเฉยๆนะครับ อ๋อ คือเน้นให้เกิดความเข้าใจจากข้างในจริงๆ ใช่ครับ ผู้เขียนเขาย้ำเสมอว่าสัจธรรมที่แท้จริงเนี่ยเราสัมผัสได้ผ่านความรู้สึกภายในนะครับ อย่างเช่น ความรู้สึกสงบ ความรัก ความสุข ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้มันอยู่เหนือคำพูดหรือความคิดใดๆทั้งสิ้น หนังสือเล่มนี้ก็เลยพยายามเป็นเหมือนคู่มือนำทาง ให้ผู้อ่านได้ลองเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ตรงนั้นด้วยตัวเองดูครับ งั้นสรุปสิ่งสำคัญที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ ก็คือว่าประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของเราเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากข้างในตัวเราเอง ผ่านความคิดของเรานี่แหละ ครับผม และการที่เราสามารถตระหนักรู้ในความคิดนั้นๆได้เนี่ยคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงได้ซึ่งหนังสือ Don't Believe Everything You Think ของโจเซฟเหงียนก็ได้ให้แนวทางที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ดูเหมือนจะนำไปปรับใช้ได้จริงด้วยค่ะ ครับผมก่อนจากกันผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคบคิดกันดูเล่นๆนะครับ ได้เลยค่ะ หัวเราโดยอัตโนมัติเนี่ยลองเปลี่ยนมาเป็นแค่การสังเกตมันดูเฉยๆละครับ แค่สังเกตไม่ต้องเชื่อ ใช่ครับ แค่สังเกตดูมัน แล้วการที่เราเริ่มแยกแยะได้ระหว่าง ความคิดที่มันแค่ปรากฏขึ้นมา กับการที่เราเข้าไปคิดปรุงแต่งต่อยอดความคิดนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจเนื้อหาไปกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีครับ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ